ครับตอนนี้เราก็มาถึงกองกำกับการ3กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนแล้วนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอดเลยงานนี้เรียกอดเลย เดี๋ยวร่วมตัวถ่ายรูปกันนำทีมโดยมดดำไปเลยเสือไปกันเลยพูดไปกันแล้วในเขตพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มันมีพื้นที่น้ำท่วมหลายจุดซึ่งสถานการณ์ตอนนี้น้ำท่วมเนี่ยก็เกิดจากการท่วมของที่101แล้วก็ยโสธรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบนของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเกิดจากฝนตกในช่วง3 วันที่ผ่านมานะครับซึ่งพายุโมดูลที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่อพื้นที่เนื่องจากว่าในพื้นที่ของจังหวัด101แล้วก็ยโสธรเนี่ยเป็นพื้นที่ส่วนบนของจังหวัดอุบลเมื่อฝนตกจากจังหวัด101และยโสธรเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยน้ำจาก101ยโสธรเนี่ยกำลังไหลเข้ามาสู่จังหวัดอุบลพื้นที่ตอนบนของจังหวัดอุบลในหลายๆจุดณปัจจุบันมีน้ำท่วมค่อนข้างจะเยอะนะครับบางจุดเนี่ยน้ำท่วมถึง2 เมตรนะครับรถเข้าไม่ได้แล้วก็มีการร้องขอการช่วยเหลือต่างๆมายังจังหวัดแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งในช่วง3 วันที่ผ่านมาตำรวจตระเวนชายแดนก็ดำเนินการเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ของอำเภอเกิดในวันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ส่วนของพี่น้องจากจังหวัดระยองนั้นมาช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นกัลยาณมิตรส่วนหนึ่งที่จังหวัดอุบลนี้ได้รับเกียรติจากจังหวัดระยองนะครับซึ่งน่าจะเกิดประโยชน์เป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้คนที่เกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วมซึ่งพื้นที่น้ำท่วมของตชด.ที่กองกำกับการ3กองบังคับการฝึกพิเศษไปช่วยนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ทุรกันดารนะครับแล้วก็ยังไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือได้เราก็จัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ในการปฏิบัติในวันนี้นะครับคิดว่าในการเข้าไปในพื้นที่นั้นก็ขอความกรุณาระมัดระวังนิดนึงเนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยทราบว่าน้ำท่วมในพื้นที่นั้นมีกระแสน้ำค่อนข้างจะแรงนะครับแล้วก็รถเนี่ยจะไปได้บางพื้นที่เท่านั้นบางพื้นที่ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการเข้าไปสู่พื้นที่อันตรายเหล่านี้ก็ขอให้มีความระมัดระวังแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับการที่เราไปช่วยคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ขอให้การปฏิบัติในวันนี้นั้นส่งผลต่อประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆในพื้นที่นะครับแล้วก็ขอบุญกุศลที่ท่านได้มาทำบุญในวันนี้จงช่วยโดนบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายนั้นมีความสุขความเจริญนะครับอย่าได้ขาดสนเงินทองแล้วก็มีเงินมีทองมาบริจาคแล้วก็มาช่วยเหลือผู้คนต่อไปขอบคุณครับจริงๆแล้วในส่วนของอุบลเนี่ยโอกาสน้ำท่วมนี่มีมากน้อยแค่ไหนครับเรามีน้ำท่วมหนักเนี่ยในช่วงปี54อยู่ครับปี54ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้ำท่วมในปีนั้นเนี่ยคือจะหนักกว่าที่ณปัจจุบันเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยเขื่อนก็ท่วมเขื่อนก็ปล่อยน้ำลงมาพื้นที่ก็จะมีน้ำท่วมอีกส่วนหนึ่งแต่ในปีนี้น้ำท่วมเนี่ยเขื่อนยังไม่ปล่อยน้ำลงมาเนื่องจากว่าเขื่อนน้ำไม่เต็มก็คิดว่าสถานการณ์ในปีนี้คงจะดีกว่าแต่เป็นเพียงแต่ช่วงสั้นๆที่ฝนตกมาในพื้นที่จำนวนมากแล้วก็น้ำไหลไม่ทันนะครับแล้วก็จะไหลมาอย่างที่ผมบอกว่า101ยโสธรแล้วก็จะมาอุบลในพื้นที่อุบลเนี่ยในช่วง2-3 วันที่จะถึงเนี่ยจะต้องเฝ้าดูว่าจะเกิดปัญหาในพื้นที่ใดบ้างครับแล้วในส่วนของทางยโสธรหรือว่าทาง101เนี่ยทางที่ท่วมมาเนี่ยจังหวัดอุบลเนี่ยมีส่วนที่ว่ามีโอกาสที่ว่าน้ำจะลดลงไปมากน้อยเพียงใดก่อนหรือหลังของ2 จังหวัดนี้ครับเรารับน้ำจาก2 จังหวัดนี้ครับเราเป็นที่รับน้ำของ2 จังหวัดนี้ใช่ถ้าน้ำทางนู้นลดทางนี้จะเพิ่มก็คือไหลลงมาทางนี้ครับผมเพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องเฝ้าระวังเพิ่มเติมในช่วง2-3 วันนี้ว่าน้ำที่มันไหลมาจาก101กับยโสธรเนี่ยจะระบายออกไปได้ทันไหม
เมื่อมาถึงอุบลแล้วเนี่ยอุบลก็จะมีแม่น้ำเพียงสายเดียวที่รองรับได้ก็คือแม่น้ำมูลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเต็มมากเท่าไหร่ก็คือณปัจจุบันมีท่วมแล้วก็แถวบริเวณหาดสวนยานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ท่วมซ้ำซากก็คือถ้าน้ำเมื่อไหร่ก็ท่วมเมื่อนั้น แต่พื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ท่วมเนี่ยก็ยังต้องเฝ้ารออีก 2-3 วันนะครับ หมายความว่าถ้า101กับยโสธรน้ำลดลงเมื่อไหร่อุบลนี่ก็จะเพิ่มขึ้น ใช่ครับ เพราะว่าอุบลเป็นที่ต่ำกว่า ใช่ ทั้งสองจังหวั ใช่ ดถู ครั ก บ ต้องไหมครับ น้ำมันก็จะไหลมาจากลำน้ำชี ครับผม แล้วลำน้ำมูลตอนบนก็จะมารวมกันที่จังหวัด ครับ อุ ผ บล มแล้วอันเนี้ยมาตรการในการดูแลบำบัดกิจการน้ำไปทางไหนเนี่ยเราดูแลยังไง คือตอนนี้เราพูดถึงว่าการกั้นเขื่อนอะไรต่างๆยังไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าให้เป็นไปตามธรรมชาติ แต่ที่ในส่วนของป้องกันภัยจังหวัด ในส่วนของตำรวจเอง ในส่วนของทหารที่อยู่ในพื้นที่นี่ก็ระดมกำลังกันช่วยเหลือนะครับทุกส่วนนะครับส่วนที่เขาดำเนินการแล้วส่วนนี้ก็คือสร้างที่พักให้กับผู้ที่น้ำท่วมนะครับให้พักชั่วคราว เพราะว่าเดี๋ยวจะมีครับเพราะว่าเรามาเป็นชุดแรกเราจะได้รู้เขาจะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรบ้าง ซึ่งผมทราบข่าวจากทางเจ้าที่ที่เราไปทำงานในพื้นที่บางจุดนะปัจจุบันนี้ไม่สามารถที่จะเข้าออกได้ เราก็จะประสบปัญหาในเรื่องของน้ำดื่มอาหารนะครับซึ่งเป็นช่วงระยะสั้น ครับผม ๆเมื่อน้ำลดมันก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ ครับผม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องตรงนี้ทั้งส่วนใหญ่ ซึ่งเรื่องของอุบลนี่เป็นที่รองรับน้ำอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย นานหน่อย ครับผม ครับ ทางยโสธร101นี่อาจจะเร็วหน่อย ครับผม น้ำหลากลงมา ซึ่งที่ทราบข่าวมาเป็นยโสธรนี่ถูกตัดขาดไปแล้วเจ็ดสายถนน7 สายเข้าไม่ได้ ก็จะฝากบอกพี่น้องที่จะเข้ามานะครับให้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสให้เข้ามาที่อุบลเลยโดยตรงเลย เพราะว่าที่นี่เป็นที่รองรับผลกระทบทั้งหมด หลังจากที่ทางนู้นสุดน้ำลดลงดีขึ้นแล้ว แต่ทางนี้ยังต้องประสบอีกยาวนานนะครับอยากฝากพี่น้องเลยว่าถ้าจะมาให้เข้ามาที่นี่ได้เลยถูกต้องไหมครับ เพราะว่าที่นี่เป็นที่รองรับน้ำสุดท้ายที่ว่าจะต้องระบายน้ำออกหรือว่าต้องขังน้ำเก็บกักน้ำเอาไว้เพื่อรอระบายนะครับเพราะว่าที่นี่อาจจะประสบปัญหา ทีมครูเดชนะครับ จุดมุ่งหมายกับความในใจงานนี้ครับ ก็คือก็ขออนุญาตท่านผู้กำกับนะครับพอดีโดยจิตศรัทธาของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ผมก็เป็นตำรวจตระเวนชายแดนเดิมนะครับ ก็ด้วยจิตศรัทธาที่เป็นเลือดตชดในเลือดสายเลือดอยู่แล้วนะครับ ว่าในคติผมก็คือเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะเหมือนพี่น้องนะครับที่อยู่ทีมเดียวกันนะครับสารฝันระยองทั้งหมดนะครับว่าเราไปไหนเราไปด้วยกันนะครับพี่น้องทุกภาคทุกคนก็คือพี่น้องอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาวันนี้ก็คือวัตถุประสงค์เราเพื่อช่วยเหลือและก็ประสบอุทกภัยนะครับทุกหมู่เหล่านะครับไม่เลือกที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับมันเป็นคติของตชดอยู่แล้วนะครับผมมาวันนี้ก็ตั้งใจมาพาพี่น้องทั้งหมดมานะครับโดยที่ต้องมาอาศัยใบบุญของท่านผู้กำกับนะครับที่ว่าจะพาพี่น้องทั้งหมดนะครับสืบเจตนารมณ์ที่ดีนะครับของชาวระยองเราทั้งหมดนะครับเป็นสะพานให้กับชาวระยองทั้งหมดมาให้กับชาวอุบลนะครับที่รอรับเราอยู่นะครับงั้นวันนี้ผมคิดว่าภารกิจของพี่น้องทั้งหมดนี้คงจะสำเร็จไปได้ดีนะครับโดยได้ความรู้ข้อจากท่านผู้กำกับนะครับงั้นก็ขอวันนี้ขอพี่น้องทั้งหมดนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยของชาวอุบลครับ ก็อย่าลืมเรื่องความปลอดภัย